สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหมอนัทโภชนาการนะครับวันนี้เนี่ยมันมีคำถามสำคัญในเรื่องของ LDL ตัวเล็กนะครับซึ่งเราเรียกมันว่าเป็น small density LDL หรือ SDLDL นะครับอันตรายแค่ไหนแล้วเราจะตรวจได้หรือไม่อย่างไรหรือว่าสิ่งที่หลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับหรือประชาชนหลายๆคนพยายามที่จะอนุมานโดยเอาสมการบางอย่างอย่างเช่นไตรกลีเซอไรด์หารด้วย LDL หรือบางคนเอาไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL หรือ total cholesterol หารด้วย HDL อะไรก็ตามนะครับคำถามคือสิ่งเหล่านี้มันน่าเชื่อถือหรือไม่และมีความสำคัญทำให้เราจำเป็นต้องไปตรวจหรือไม่ติดตามไปกับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับหลายปีที่ผ่านมาผมไม่ค่อยที่จะพูดถึงเรื่องของตัว LDL ตัวเล็กตัวใหญ่มากนักนะครับเหตุผลก็คือว่ามันยังมีข้อมูลทางวิชาการที่ยังไปไม่ถึงนะครับบางอันเริ่มมีข้อมูลออกมาแต่ก็ยังไม่ได้สรุปอะไรมากมายนะครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการสรุปที่คิดว่าอาจจะถึงเวลาที่ประชาชนทั่วไปอาจจะอยากทำความเข้าใจและอยากให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับเนื้อหาในวันนี้ได้มาจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งซึ่งตีพิมพ์ไปเมื่อปี 2000 นะครับของทีมที่เรียกว่าฮัตเล่นะครับซึ่งเป็นการศึกษาในคนที่เป็นภาวะอ้วนลงพุงกับอนุภาคนะครับของตัว LDL นะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งซึ่งก็เป็นงานสำคัญนะครับที่ตีพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้ในปีนี้เองนะครับของทีมประเทศจีนซึ่งทำงานได้ดีมากๆของทีมดรหวังที่พูดถึงเรื่องของ LDL และอนุภาคของมันนะครับรวมถึงตัวงานวิจัยที่ทีมผมเองได้ดำเนินการมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วคิดว่าเป็นความก้าวหน้าในการศึกษาแล้วก็คิดว่าน่าจะพร้อมที่จะอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับทีนี้วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มไปก็ต้องเข้าใจ technical term กันก่อนนะครับเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราตรวจไขมัน LDL-C ก็คือเป็นการตรวจปริมาณคอเลสเตอรอลที่อยู่ใน LDL นะครับเวลาไปโรงพยาบาลทั่วโลกเลยก็จะบอกว่า LDL 130 100 70อันนี้คือพูดถึงปริมาณคอเลสเตอรอลที่อยู่ในLDL นะครับแต่ที่เราบอกกันว่าเป็น LDL ตัวเล็กตัวใหญ่นั้นเนี่ยถ้าดูจากภาพต้องอธิบายตรงนี้จำเป็นมากๆคุณจะได้เข้าใจมันนะครับปกติแล้วเนี่ยคอเลสเตอรอลเป็นสำคัญที่ไม่มีขั้วไม่ละลายน้ำไม่ละลายในน้ำเลือดนะครับแต่มันส่งผ่านอยู่ในเลือดได้เพราะว่ามันรวมตัวอยู่ในอนุภาคนะครับภาษาอังกฤษเรียก particle นะครับและอนุภาคดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยเราเรียกว่าอนุภาค LDL ตามภาพนะครับถ้าเปรียบง่ายๆก็คือว่าคอเลสเตอรอลไม่ได้ตรงไปตรงมาเปรียบง่ายๆเหมือนลูกเทนนิสกับลูกปิงปองหรือลูกบอลมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างง่ายๆคืออนุภาคของตัว LDL เนี่ยนะครับตัวเปลือกของมันเนี่ยมันมีไลโปรโปรตีนตัวอะโพไลโปรโปรตีนตัวหนึ่งที่เรียกว่าอะโพบีนะครับนั่นก็เป็น1อนุภาคจะประกอบไปด้วยอะโพบี1ตัวดังนั้นหลายๆคนก็เลยไปตรวจอะโพบีเพื่อที่จะอนุมานว่าเราจะมีparticle ของ LDL ปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงอะครับว่าในLDL 1ตัวจะประกอบด้วยอนุภาคหลายตัวเช่น CE หรือ cholesterol ester นะครับมีไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็มีคอเลสเตอรอลอยู่ในนั้นดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีการตรวจเลือด LDL มันจึงไม่ตรงไปตรงมาในการบ่งบอกว่า LDL สูงหรือต่ำจะปลอดภัยต่อร่างกายหรือไม่เพราะว่าในความเป็นจริงวิทยาศาสตร์ทางด้านนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกมากมายนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในการตรวจเลือดอย่างเดียวในปัจจุบันยังเป็นมาตรฐานที่วงการทั่วโลกให้คำแนะนำว่าเราควรจะเน้นในปริมาณของคอเลสเตอรอลที่เราตรวจที่โรงพยาบาลเป็นหลักนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีในการตรวจอนุภาคเนี่ยมีความยุ่งยากและมีราคาสูงนะครับยกตัวอย่างกรณีในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ทีมหมอนัดไปดำเนินการเรื่องเหล่านี้นะครับค่าตรวจของตัวอนุภาคเองเนี่ยในประเทศไทยยังไม่มีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานมากนักนะครับก็เลยได้สร้างความร่วมมือกับในต่างประเทศก็เลยได้ส่งตัวอย่างไปตรวจในต่างประเทศนะครับด้วยเครื่องที่เราเรียกว่า Nuclear Magnetic Resonance นะครับซึ่งเครื่องเหล่านี้จริงๆในประเทศไทยมีแต่ว่าที่ specific กับการตรวจไขมันเนี่ยยังไม่มีนะครับดังนั้นค่าใช้จ่ายในการตรวจนี่ก็เป็นหลักหลายๆพันบาทก็เลยปัจจุบันก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะให้เปิดให้บริการทางด้านนี้เพราะว่ามันยังมีคำถามอีกมากมายในการตรวจนะครับดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้จากยูทูบเบอร์ท่านต่างๆมากมายนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอนุมานโดยการเอาสัดส่วนของไตรกลีเซอไรด์หารด้วย LDL นะครับแล้วเป็นการอนุมานเดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่าการอนุมานนี้ใช้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับคำถามแรกที่เราต้องเข้าใจกันก่อนว่า small density สำคัญหรือไม่นะครับ
ด้วยความที่เทคโนโลยีของ small density มันยังไปไม่ได้มากนักอาจจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแต่ว่างานวิจัยที่นำเสนอในวันนี้เนี่ยก็สรุปง่ายๆก็คือว่าเห็นความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงให้เห็นนะครับว่ากรณีที่เรามีอนุภาคของ LDL ที่ตัวเล็กนะครับอนุภาคเหล่านี้เนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะทะลุเข้าไปอยู่ในผนังหลอดเลือดแล้วทำให้เกิดการอักเสบการอุดตันในระยะยาวโดยมีงานในนำเสนอเนี่ยบอกว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึง 3-5 เท่าของคนที่ไม่ได้มีอนุภาคแบบนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสนอแนะก็คือว่าในร่างกายเรามีอนุภาค LDL ที่ตัวเล็กแล้วก็ LDL ที่ตัวใหญ่นะครับถ้าภาพรวมคืออนุภาคทั้งหมดสูงก็มีโอกาสที่อนุภาคเล็กและใหญ่ก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะครับผมอยากให้ดูในกราฟตรงนี้ที่เป็นกราฟที่เป็นทีมวิจัยเราทำเองนะครับเป็นการเปรียบเทียบเพราะหลายๆคนนะครับถามว่าถ้าอย่างนั้นเราวัดอนุภาคไม่ได้อย่างนั้นเราเอาสัดส่วนมาวัดได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ทีมวิจัยก็ได้ลองเอาสัดส่วนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของอาสาสมัครที่เข้าสู่โครงการเรานะครับซึ่งก็เป็นงานวิจัยเบื้องต้นที่กำลังใกล้จะตีพิมพ์แล้วนะครับเราเอาระดับไตรกลีเซอไรด์เป็นปริมาณของคนคนนั้นมาหารด้วยปริมาณ HDL และออกมาเป็นสัดส่วนซึ่งหลายๆคนบอกว่าปริมาณที่ปลอดภัยคือเท่าไหร่ครับคือ2นะครับแล้วก็ถ้าเกิน4มากๆก็อาจจะเป็นปริมาณที่อันตรายใช่ไหมครับแล้วเราก็เอามาพลอตแล้วก็คนเดียวกันนั้นเราส่งไปวิเคราะห์อนุภาคโดยเราเอาอนุภาคตัวเล็กหารด้วยอนุภาคตัวใหญ่นะครับถ้าค่ามันสูงแสดงว่าคนคนนั้นมีอนุภาคที่เป็นตัวเล็กเยอะซึ่งอาจจะไม่พึงประสงค์ใช่ไหมครับจากกราฟจะแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่เราใช้ Pearson correlation ว่ามันมีความสัมพันธ์ประมาณสัก 0.778 แต่จริงๆแล้วเวลาเราหาความสัมพันธ์เราต้องลึกนิดนึงนะฮะเราต้องมีการยกกำลัง2นะฮะซึ่งจะเป็นการหาความสัมพันธ์ของความแปรปรวนว่ามันสัมพันธ์หรือไม่ซึ่งก็ค่อนข้างยากสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับโดยภาพสรุปก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเราใช้ไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL เนี่ยมันเป็นการอนุมานสัดส่วนของอนุภาคได้พอสมควรแต่คุณจะสังเกตเห็นว่าในบางคนที่ค่าไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL สมมุติว่าต่ำกว่า2แต่ปริมาณอนุภาคก็เยอะมีเหมือนกันนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะต้องการบ่งบอกว่าเวลาที่เราตัดสินใจบนสุขภาพผมคิดว่าไตรกลีเซอไรด์หาร HDL พอใช้ได้แต่ใช้เป็นตัวประกอบนะครับบ่งบอกว่าเปรียบเทียบกับปริมาณของไขมันคุณเป็นอย่างไรและเอาตัวนี้มาใช้ในการประกอบนะครับไม่ใช้เป็นการตัดสินใจว่าฉันปลอดภัยหรือไม่หรือฉันต้องกินยาหรือไม่อย่างไรไม่ได้ใช้เป็นตัวประเด็นนั้นนะครับนั่นหมายความว่าอันนี้ใช้ในการอนุมานได้บ้างแล้วก็คนที่มีตัวนี้สูงๆก็มักจะมีปัญหาทีนี้ในงานเบื้องต้นเนี่ยเรารู้ว่าไตรกลีเซอไรด์สูงมักจะเจอในคนที่อ้วนลงพุงเป็นเบาหวานเราก็เลยแยกกลุ่มเอาคนที่เป็นเบาหวานมาทำการศึกษาเหมือนกันนะครับเราพบว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับนั่นหมายความว่าในหลายๆคนที่ไตรกลีเซอไรด์ต่ำเช่นเราลดแป้งไปแล้วมันต่ำมากๆแต่หลายคนอนุภาคก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญถ้ากราฟที่ง่ายตีความเป็นแบบนี้เลยนะครับว่าถ้าแบ่งเป็นกลุ่มของคนที่ไตรกลีเซอไรด์เกิน4นะครับส่วนใหญ่อนุภาคจะเยอะนะครับแต่คนที่ก้ำกึ่งระหว่างไตรกลีเซอไรด์หาร HDL ได้ประมาณ 2-4 เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าบางคนอนุภาคก็ไม่ได้มากนะครับทีนี้สิ่งที่เราสนใจมากกว่านั้นก็คือว่านี่คือสัดส่วนใช่ไหมแต่เราอยากรู้ว่าอนุภาคทั้งหมดมันเป็นอย่างไรนะครับเราก็เลยไปวิเคราะห์อนุภาคทั้งหมดออกมานะครับเราพบว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์โดยภาพรวมนะครับอนุภาคทั้งหมดก็ยังสำคัญอยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีคอเลสเตอรอลมากๆมีอนุภาคมากๆนะครับถึงแม้ว่าสัดส่วนเราอาจจะสมดุลกันนะครับแต่ว่า LDL ตัวเล็กก็ยังมากอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นจากกราฟนี้นะว่าไตรกลีเซอไรด์ต่อ HDL ที่สูงเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่อนุภาคจะมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ LDL ตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็น LDL 6 ก็คือ LDL ตัวเล็กนั่นเองนะครับในบางคนที่ไตรกลีเซอไรด์ต่อ HDL ไม่ได้มากนะครับโดยเฉพาะคนที่ต่ำกว่า2เนี่ยอนุภาคของ LDL ก็มากนะครับสมาคมโรคหัวใจอเมริกันบอกว่านี่แหละคือเป็นปัญหาที่สำคัญว่าทำไมในบางคนที่คอเลสเตอรอลไม่ได้สูงแล้วยังเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดแข็งตีบตันหรือแม้กระทั่งหัวใจวายอยู่นะฮะเพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ค่อยถึงนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ทุกคนต้องมีความ
ระมัดระวังนะครับแล้วก็สอดคล้องไปกับเคสที่ผมเพิ่งไปเยี่ยมบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่าเขามีปริมาณ HDL ที่ค่อนข้างสูงนะฮะสัดส่วนของอนุภาคก็ไม่ได้มากก็คือไตรกลีเซอไรด์หาร HDL ไม่ได้มากแต่เขาก็ยังเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่นะครับในศัพท์ทางการแพทย์เราเรียกว่า residual risk factor ก็คือว่าเป็นการเหมายกเข่งเลยนะว่าเราไม่รู้ว่าทำไมเขายังเป็นอยู่นะฮะแต่ว่าความเป็นจริงก็คืออาจจะมีพันธุกรรมนะครับหรืออาจจะมีพฤติกรรมในอดีตที่แต่ละคนอาจจะดูแลตัวเองไม่ได้ดีนักก็เลยทำให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้นะครับฉะนั้นโดยสรุปจากการจัดในคลิปเบื้องต้นนี้ผมก็ต้องบ่งบอกก่อนนะครับว่าการประเมินสัดส่วนโดยการเอาไขมันมาก็พอได้บ้างแต่ก็ยังได้ไม่ดีแต่ว่างานวิจัยในระดับโลกนี้เนี่ยยังเน้นในการวัดปริมาณไขมัน LDL โดยภาพรวมอยู่แล้วก็วัดปริมาณของตัวอนุภาคเป็นสำคัญนะครับถามในส่วนที่2ครับก็คือ LDL ยังจำเป็นอยู่ไหม LDL ยังจำเป็นอยู่แน่นอนนะครับในการตรวจนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า LDL มันเป็นการวัดปริมาณคอเลสเตอรอลแต่ว่าถ้าเราอยากจะวัดพาร์ติเคิลเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับมีหลายคนถามว่าทำไมผมไม่ได้วัด LDL particle ด้วยเทคโนโลยีที่มหาลัยมีนะครับคือ LDL particle วัดได้หลายขั้นตอนนะครับและอันหนึ่งที่เรามักจะทำกันก็คือเป็นcentrifugation บางอย่างนะครับแต่ว่ากระบวนการนั้นเนี่ยใช้เวลานานและบางครั้งตัวอย่างหนึ่งเราต้องมีการปั่นเลือดเป็นวันเลยนะฮะดังนั้นก็เลยไม่ได้ develop โปรโตคอลนี้ขึ้นมาในหน่วยงานเพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้เวลานานแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราจะวิเคราะห์แต่ละตัวอย่างได้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเยอะนะครับแต่ดังนั้นเนี่ยการวัดเราอาจจะวัดจากตัวหลายๆประเด็นก็ได้เช่นการวัดตรงผ่าน NMR นะครับหรือการวัด ApoB ซึ่งก็เป็นการอนุมานภาพรวมนะครับของการเห็นอนุภาคของตัว LDL ก็ได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่วันนี้เราจะบอกก็คือว่าหลายๆคนวันก่อนมีเพื่อนถามว่าแล้วเราจะบอกได้ไหมว่าเราเป็นแพทเทิร์นอะไรนะครับกรณีของคนที่มีอนุภาคตัวเล็กนะฮะในศัพท์ทางเทคนิคบางคนจะเปลี่ยนมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพทเทิร์นไลโปโปรตีน B นะครับซึ่งในกรณีของแพทเทิร์น B ก็อยู่ในตารางนี้แหละนะครับก็แพทเทิร์น B เนี่ยก็จะหมายถึงคนที่มีความเสี่ยงในการเกิดตีบตันนะครับโดยเนเจอร์โดยธรรมชาติของมันก็คือคนที่มีอนุภาคตัวเล็กซึ่งขนาดอาจจะประมาณสักเล็กกว่า20นาโนมิเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนประกอบเนี่ยต้องบอกว่าไขมัน LDL ตัวเล็กหรือว่า small density LDL เนี่ยจะเป็นไขมันที่ไม่ได้มีคอเลสเตอรอลเพราะว่าตัวมันค่อนข้างมีความหนาแน่นสูงนะครับแล้วก็จะสัมพันธ์กับคนที่เป็นอ้วนลงพุงเพราะฉะนั้นก็จะอาจจะมีน้ำตาลสูงได้ไตรกลีเซอไรด์สูงได้พวกนี้ก็จะเป็นการอนุมานในเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินแต่อย่างที่ผมบอกในตอนต้นของคลิปว่าบางคนอาจจะอนุมานจากไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL แต่ย้ำสำคัญว่าสัดส่วนเหล่านี้นะครับเป็นสัดส่วนที่ใช้ในการประกอบภาพรวมนะครับดังนั้นการจะตัดสินใจเหล่านี้จะใช้ยาหรือไม่มันมีเงื่อนไขอีกมากมายนะครับว่าเราตัดสินใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างไรนะครับและเรายังไม่ได้พูดถึงพันธุกรรมพันธุศาสตร์ที่เกี่ยวข้องว่าคนคนนี้เนี่ยมีลักษณะของไขมันที่ผิดปกติมานานแค่ไหนนะครับในทางการแพทย์เราเรียกว่านอกเหนือจากปริมาณหรืออนุภาคที่คุณมีความผิดปกติแล้วระยะเวลาที่คุณมีความผิดปกตินี้สัมพันธ์ต่อการเกิดโรคในร่างกายแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาต่างๆเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตรงไปตรงมานะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับไขมันคอเลสเตอรอลนะครับสามารถถามหมอนัทได้หลายช่องทางแล้วอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ